สวัสดีครับผมแอชชินนท์ครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาระบายเบสนะครับที่หลายๆคนถามถึงเยอะมากๆนะครับหลังจากที่ผมระบายกีตาร์ออกไปประมาณ 2-3 ล็อตนะครับล็อตใหญ่ๆ10 กว่าตัวนะครับคราวนี้มีเพื่อนๆชาวมือเบสนะครับสอบถามว่ามีเบสปล่อยบ้างไหมเยอะมากนะครับคราวนี้ผมก็เลยทำการรวบรวมเบสที่ผมกำลังจะปล่อยนะครับมีประมาณ14ตัวนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะฮะนี่คือเซตเบสที่ผมจะปล่อยนะครับมีตรงนี้9ตัวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อีก5ตัวนะครับตรงนี้เป็นชุดประหยัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มที่เซตตรงนี้ก่อนนะครับแต่ละตัวก็เป็นรุ่นค่อนข้างหายากนะครับตัวนี้เป็น Sterling by Music Man นะครับรุ่นเล34นะครับเป็นเบส4สายนะครับ1 Humbucking นะครับผมสีสวยนะครับ Matching Headstock นะฮะสีหัวสีเดียวกับตัวเบสนะครับสีขาวโอเคต่อมาก็เป็นรุ่นที่หายากมากนะครับอันนี้เป็น Epiphone Nikki 6นะครับเป็นซิกเนเจอร์คุณ Nikki 6 Blackbird นะครับผมสีด้านนะครับอันนี้มือสองหายากมากผมใช้เวลาหาตัวนี้ประมาณ 6-7 ปีนะครับไม่มีคนปล่อยเลยนะครับนะอินเลย์สวยมากนะครับอินเลย์เป็นไม้กางเขนนะครับคนทักมาขอซื้อเยอะมากนะครับแต่วันนี้ผมปล่อยแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเรียกว่าซื้อมาเก็บเลยดีกว่านะครับต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนถามผมเยอะมากนะครับว่าขายไหมนะครับเป็น Epiphone Thunderbird Classic นะครับสีขาวค่อนข้างหายากเลยนะฮะปิกอัพตัวนี้จะเป็นปิกอัพของ Gibson นะครับผมปิกอัพของ Gibson นะครับเสียงดีมากนะครับสีขาวหายากนะครับรุ่นคลาสสิกต่อมาเป็น Warwick Block Bass นะครับรุ่นสตรีมเมอร์สแตนดาร์ด5สายนะฮะตัวนี้เป็นพาสซีฟนะครับนี่สีไม้สีด้านนะครับสตรีมเมอร์สแตนดาร์ด5สายต่อมานะครับเป็น Warwick Block Bass รุ่น Racing Spitted Streamer 5สายนะครับอันนี้เป็นสีเหลืองสีโคตรซิ่งนะครับอย่างกับรถนะฮะอย่างกับรถซิ่งนะครับสีเหลืองสวยงามนะฮะแจ๋วนะฮะสเปคดีนะฮะโอเคต่อมาเป็นสคอยเออร์นะครับรุ่นวินเทจโมดิฟายแจ็คเบส70นะครับตัวนี้เป็นคอขาวอินเลย์เป็นบล็อกสีดำนะครับสวยมากนะแล้วก็ตัวนี้เอาไปเปลี่ยนปิกการ์ดนะครับเป็นสีขาวนะครับซึ่งขาวทั้งตัวเลยนะครับบอดี้ขาวพิกาดขาวคอขาวนะครับสวยมากนะฮะต่อมาเป็น Sterling by Music Man Sub Series นะครับรุ่นเล4ตัวนี้เป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะครับคอขาวสีกรีนมินต์นะครับผมนี่เป็นสีเขียวอ่อนๆ นะครับสวยมากคอขาวด้วยนะครับเสียดายเลยตัวนี้นะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับต่อมาหายากอีกแล้วนะครับบาราคูด้ามิวสิกบอยสติ๊กกี้เบส4สายนะครับเป็นทรงมิวสิกแมนนะครับหายากมากนะฮะสีขาวนะครับบอดี้ขาวปิกกัดขาวขาวทั้งตัวเลยฮะตัวนี้เป็นแอคทีฟนะครับแอคทีฟเบสตัวนี้ก็เป็นแอคทีฟเหมือนกันลืมบอกนะฮะต่อมาเป็นฟรีเบสจูเนียร์นะครับเป็นซิกเนเจอร์ของคุณฟรีวง Red Hot Chili Pepper นะฮะตัวนี้เป็นเบสไซส์เล็กนะครับผมเสียงเอาเรื่องเลยนะฮะนี่เป็นเบสไซส์เล็กนะครับถ้าเทียบกับเบสปกติก็จะเล็กกว่าเห็นได้ชัดนะครับโอเคต่อป้าเราไปชุดประหยัดกันดีกว่านะฮะอันนี้ชุดเป็นค่อนข้างเซตประหยัดนะฮะโอเคไปเลยนะฮะที่ตัวแรกตัวนี้นะครับเป็นเซนจูรี่นะครับแจ๊สเบสรุ่น CB23 นะครับสีขาวพิกาดเทานะฮะเซนจูรี่นะครับคุ้มราคานะฮะต่อมาเป็นเซนจูรี่พีเบสนะครับรุ่น CB22 นะครับเป็นทรงพีเบสสีขาวพิกาดเทานะครับต่อมาเป็นจูเนียร์ไบคีเวนนะครับรุ่น JB100 นะครับแจ็คเบสสีขาวแจ็คเบสสีขาวปิกาดขาวนะฮะ
ต่อมาเป็น Junior by Kiwen นะครับรุ่น IBB 101นะครับเป็น5สายนะฮะประมาณนี้ต่อมาเป็น McLaurin รุ่น MM 502นะครับเป็นทรง Music Man คอขาวนะครับมี2 Humbucking นะครับแล้วก็มีโวลุ่มทุ้มกลางแหลมนะครับแล้วก็ Talker Switch นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตประหยัดนะครับแล้วก็ชุดปกติอีกนะฮะประมาณนี้ทั้งหมด14ตัวนะฮะโอเคครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ยัง Facebook ที่ขึ้นด้านล่างนะครับส่วนสินค้านะครับเบสทุกตัวเนี่ยจริงๆผมอยากให้มารับเองนะครับเพราะว่าจะได้ลองจะได้เห็นของจริงนะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดความเสียหายจากการขนส่งนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้